ค่ำนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางด้วยรถไฟ30 ชั่วโมงไปที่ฐานปล่อยจรวดของโซเวียตที่ตั้งอยู่กลางทะเลทรายที่แสนเวิร์กว่างของคาซัคสถานค่ะที่นี่นะคะเป็นที่ที่มนุษย์คนแรกได้เดินทางสู่อวกาศเลยนะตอนสงครามเย็นเนี่ยที่นี่ถูกสร้างเพื่อเป็นสถานที่ทดลองขีปนาวุธระยะไกลของโซเวียตตอนนั้นเนี่ยนะคะโซเวียตต้องปกปิดพื้นที่นี้ถึงขนาดที่ว่าเขาต้องไปตั้งอีกเมืองหนึ่งชื่อเดียวกันเพื่อจะตบตาสายลับของอเมริกาค่ะโดยเมืองนี้นะคะชื่อว่าไบโคลอร์คอสโมโดฐานปล่อยจรวดของโซเวียตที่ยังดำเนินการจนถึงทุกวันนี้ค่ะเดี๋ยวเรื่องมันจะเป็นยังไงเดี๋ยววิจะเล่าให้ฟังต่อเดี๋ยวขอเป็นเข้าไปข้างในในสถานีรถไฟกันนะรถไฟของวินค่ะนี่ค่ะ007อัลมาตี้ไปไหนไม่รู้แต่วินไปลงตัวในทำออกเวลา20:50ค่ะบอกเลยว่าตอนวินนั่งรถไฟทางไซบีเรียครั้งแรกวินไม่กล้านั่งรถไฟชั้น3นะทางที่จริงๆทุกคนเขาบอกว่าเนี่ยนั่งรถไฟชั้น3ของโซเวียตมันเขาโรแมนติไซส์กันมากว่ามันสวยงามมากเจอคนร้องท้องถิ่นอะไรเงี้ยเราก็ติดในใจมาตลอดว่าเราอยากนั่งรถไฟชั้น3บ้างแต่โอ๊ยคือตอนนี้เอาจริงแก่ขึ้นนอนยากขึ้นปวดหลังมากขึ้นนะมีเงินแล้วด้วยจะซื้อชั้น1ก็ได้แต่ก็มาชั้น3แบบย้อนเวลาตัวเองอ่ะเดี๋ยวก็รู้ว่าบางทีนะสิ่งที่อยากทำนะคะวันนี้เรายังอยากทำอยู่ไหมอ่ะเดี๋ยวเช็คตั๋วกันให้เดี๋ยวThis one? Да, это программный. Кадрасың еш. This one. Ulan iyi ki bu. Ренж. Давид сейчас Давид. Ренж. Okay.คุยกับอาริยานะคะบอกว่าถ้าจะบ้านั่งรถไฟชั้น3อ่ะแอร์ก็ไม่มีร้อนก็ร้อนอยากให้เห็นข้างหน้าจังเลยอ่ะไม่น่าเลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเปลี่ยนกล้องให้ดูเลยโอ้โหกลับตัวทำไมเนี่ยอยากร้องเพลงกลับตัวก็ไม่ได้ให้ไปต่อไปก็ไปไม่ถึงมันยังไม่ใช่เข้าตู้ฉันนี่นาของมินอยู่นี่ค่ะ12ค่ะร้อนมากค่ะДавай. Where do you put your bag? Сейчас, подожди, девушка здесь. Помоги. Давайте вам помочь. Oh, thank you. Thank you so much. Thank you so much. ข้างในนะคะหน้าต่างเปิดไม่ได้นะคะคือมันจะแบ่งเป็นช่วงเปิดได้เปิดไม่ได้เปิดได้เปิดไม่ได้สับไปเรื่อยๆค่ะให้ทายมันอยู่ช่องไหนช่องเปิดไม่ได้ค่ะทุกคนนี่ค่ะเห็นไหมคะรถไฟที่ไม่มีแอร์แล้วก็เปิดหน้าต่างไม่ได้นะคะเดือดกว่าไทยอีกคิดอยู่ว่าหรือว่าลงชิมเคนแล้วก็หน้าแท็กซี่นี่มีคนมาขายพัดนะคะนี่นะคะ1,000นะคะ2,000 Это 2,000. Check one. You have one? 1,000. Сейчас дам. Okay. Вот. 1,000. ขอบคุณค่ะ Good luck. Good luck. โอเคออกมานั่งข้างนอกรับลมนิดนึงนะคะช็อกอยู่
มาทำอะไรที่นี่วะเนี่ยทำไมเนี่ยมันอาจจะมีเหตุผลก็ได้ดิเมื่อ10 ปีที่แล้วไอโรมาโลตัดสินใจว่าไม่นั่งรถไฟชั้น 3แล้วจะนั่งชั้น 2คือจริงๆมันตั้งใจว่าในรถไฟจะเล่าเรื่องแบบโอ้ยจรวดต่างๆอะไรเงี้ยให้ฟังแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเสียงดังเกินกว่าที่จะเล่าให้ฟังหรือเปล่าก็เลยเดี๋ยวขอเล่าให้ฟังสั้นๆนี้เลยเจ้าไบคอนอร์คอสโมโดมมันสร้างขึ้นสมัยโซเวียตแล้ว1991โซเวียตแตกถูกไหมแล้วทำยังไงอ่ะก็ที่นี่มันเป็นฐานปล่อยจรวดอ่ะเขาก็เลยต้องมาเช่าจากคาซัคสถานนี่แหละค่ะคือรัสเซียเขาเช่าจากคาซัคสถานถึงปี 2050 ค่ะปัจจุบันเนี่ยไบคอนอร์คอสโมโดมเนี่ยก็เป็นเมืองปิดเนาะสำหรับคนที่จะเข้าไปนะคะส่วนใหญ่ก็ต้องซื้อทัวร์ซึ่งทัวร์ราคาสูงมากเลยนะก็จะแบบ5 วันรวมการไปดูการยิงกระสวยอวกาศต่างๆมากมายนะแต่มีนวางแผนสั้นมากก็เลยไม่ได้ซื้อทัวร์นี้แต่ว่าได้ last minute แบบอื่นมาแทนนะคะก็คือเราจะเข้าไปแบบไม่มีทัวร์แต่ว่าจะได้ดูการยิงเฉพาะกระสวยอวกาศเท่านั้นแต่จะไม่ได้ดูการ roll out หรืออะไรต่างๆเนาะความพิเศษของทริปนี้นะคะไม่ได้ไปดูแค่ปล่อยกระสวยอวกาศนะแต่เราจะได้ไปดูบูรันค่ะซึ่งก็คือกระสวยอวกาศของรัสเซียที่ถูกปลดระวางไปตั้งแต่ปี 1994เหมือนแบบถูกปิดโปรเจกต์ไปอ่ะยานลำนี้มันจอดร้างอยู่ในโรงเก็บกระสวยอวกาศร้างแล้วถ้าใครได้เคยดูรูปจะบอกเลยว่ามันสวยมากๆแบบเหมือนหลุดออกมาจากหนังเอาอนาคตเลยอ่ะสวยมากๆมากๆแล้วเราก็อยากไปดูมาหลายปีมากแต่มันก็ติดต่อเข้าไปไม่ได้สักทีเนาะครั้งนี้ติดต่อได้แล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอา30 ชั่วโมงข้างหน้านี้ให้รอดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคิดเรื่องไปจรวดยานอวกาศอะไรสู่โลกอนาคตเอาอีรถไฟเนี่ยภาษาของโซเวียตเนี่ยไปถึงโลกอนาคตก่อนการบอกลาเรื่องยากนะมินเนี่ยจริงไม่ชอบบอกลาคนที่สนามบินหรือว่าที่สถานีรถไฟเลยดูเศร้าชอบแบบนั่งแล้วมาเจออะไรอย่างงี้มากกว่าไม่ชอบบอกลาเลยค่ะเมื่อกี้เขาเช็คตัวแล้วเขาก็เอาผ้าปูที่นอนผ้าห่มแล้วก็ปลอกหมอนมาให้นะคะให้เราปูเตียงอ่ะนี่ก็คือที่นอนบนรถไฟชั้น 3ค่ะมุมนี้ร้อนมากถัดออกไปอีกอันนึงแล้วแหละมันเย็นเลยอ่ะคือจะขึ้นมาทีเหมือนเป็นไอ้แมงมุมเลยแคบมากปีนขึ้นมาก็ยากมากแต่ในความยากลำบากนี้บอกเลยว่าทุกคนเขาช่วยกันมากเพราะฉะนั้นมันแบบเขาช่วยกันมากคือมินปีนขึ้นมาปุ๊บรองเท้าวางที่ทางเดินปุ๊บเขาก็เอารองเท้าเก็บให้อะไรเงี้ยทุกคนทั้งตู้ก็จะช่วยกันหมดใครอยากจะนั่งตรงไหนก็ได้ช่วยกันน่ารักมากจริงแบบที่เขาบอกเลยเป็นเสน่ห์ของคนท้องถิ่นของคาซัคค่ะทุกคนร้อนหลับสบายนะลมเย็นลมพัดที่เท้าอย่างเดียวที่นี่กลางคืนมันจะอากาศเย็นเลยก็เลยไม่ได้ทรมานอะไรกับวันร้อนกลางคืนเย็นนอนไปก็คอยเลดูกระเป๋าไปกลัวขโมย
thank you ตอนเช้า9 โมงยังไม่9 โมงนี้เขามาขายของกันแล้วค่ะเขาไปเราจะมาเข้าห้องน้ำกันค่ะเขาบอกกันว่าห้องน้ำที่นี่นะก็คือสกปรกมากแต่มิ้นบอกเลยว่าไม่จริงนี่ค่ะสะอาดจะตายห้องน้ำสะอาดมากแล้วก็โอเคเลยอะเดี๋ยวไปล้างหน้าล้างตาแปรงฟันก่อนนะถึงชิมเคนแล้วเรียบร้อยนะคนเพียบเลยบ๊ายบายยูโกโก้ชิมเคนโกโก้ชิมเคนเนี่ยถือว่าเป็นเมืองใหญ่เมืองเลยนะถ้าลองจากแบบอัลมาตี้เนี่ยอาสตานาก็จะเป็นชิมเคนเนี่ยนะคะเป็นสถานีใหญ่มากคนลงเยอะมากแล้วก็น่าจะมีคนขึ้นเยอะมากเลยค่ะพี่สาว2 คนที่นั่งกับมินนะคะคนหนึ่งจะนั่งไปถึงรัสเซียเลยนะคือนั่งไปอีก3 วันครึ่งส่วนอีกคนไปที่อาราลค่ะก็คือผ่านจากมินไปอีกก็คือเกิน30 ชั่วโมงไปอีกที่คาซัคสถานนะแล้วก็รัสเซียเองอ่ะเขาใช้รถไฟเป็นหลักมากๆเลยนะในการคมนาคมค่ะมันสะดวกสุดแล้วก็ถูกสุดแล้วก็ครอบคลุมสุดในความเป็นโซเวียตนี้นั้นน่าจะร้อนอ่ะก่อนที่เราจะเดินทางไปถึงไบคอนอร์คอสโมโดมประตูสู่อวกาศของมนุษยชาติมินอยากจะเล่าจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่อวกาศของมนุษย์ว่ามันเริ่มอยู่ที่ไหนค่ะให้ลองจินตนาการนะว่าตอนนี้นะมินกำลังอยู่ในกระสวยแคบๆนะคะกำลังจะเป็นนักบินอวกาศคนหนึ่งที่จะเดินทางพาทุกคนย้อนเวลากลับไปในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2ตอนนั้นเนี่ยนะคะนาซีเขามีเทคโนโลยีในการยิงขีปนาวุธแล้วก็สามารถยิงขีปนาวุธถล่มหลายๆประเทศในยุโรปได้อย่างราบคาบและนอกจากนั้นเขายังมีเทคโนโลยีการยิงขีปนาวุธระยะไกลหรือ V2 ด้วยค่ะแต่ก่อนที่เขาจะพัฒนาได้สำเร็จเนี่ยนะเยอรมันก็แพ้สงครามไปซะก่อนตอนที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็โซเวียตบุกเข้าไปยึดฐานต่างๆเนี่ยนะคะสหรัฐอเมริกาก็เห็นว่าเฮ้ยนี่มันขีปนาวุธระยะไกลข้ามทวีปนี่นาเขาก็เลยคว้าตัวนักวิทยาศาสตร์รวมทั้งเจ้าโปรโตไทป์ของ V2 เนี่ยไปด้วยค่ะในขณะที่โซเวียตไปถึงช้ากว่าเพื่อนนะไปถึงก็เจอแค่พิมพ์เขียวแล้วก็เศษซากบางส่วนของ V2 เท่านั้นตอนนั้นโซเวียตตกใจมากว่าโอ๊ยอย่างนี้ทำยังไงดีเพราะว่าหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2ทุกคนก็จะรู้ว่ามันเกิดสงครามเย็นขึ้นระหว่างอเมริกาแล้วก็สหภาพโซเวียตในการคานอำนาจกันถูกไหมคะในตอนนั้นโซเวียตก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะต้องเรียกเอาวิศวกรจรวดที่เก่งที่สุดในประเทศมานั่นคือคุณเซอร์เกย์โคโรโลฟซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาถูกส่งไปใช้งานหนักอยู่ในค่ายห่างไกลในไซบีเรียหรือที่เรียกว่ากูลาฟอะไรเนี่ยค่ะตอนนั้นเขาถูกใช้งานอย่างอยู่6 ปีนะแล้ววันดีคืนดีก็มีโทรศัพท์มาจากมอสโกว่าฉันต้องการตัวเธอด่วนเพื่อบินไปที่เบอร์ลินแล้วพอไปถึงเบอร์ลินเขาก็เลยรู้ว่าอ๋อเรียกเขามาเพื่อมาสร้างจรวดนั่นเองค่ะคุณเซอร์เกย์ได้ใช้เวลาเกือบ10 ปีนะคะในการที่จะสร้างขีปนาวุธระยะไกลแต่ตอนนั้นเนี่ยมันขาดอย่างเดียวคือขาดพื้นที่ทดสอบค่ะตอนนั้นเนี่ยในความที่สงครามเย็นมันกำลังเข้มงวดการแข่งขันทางอวกาศมันกำลังแบบถึงขีดสุดค่ะโซเวียตก็เลยบอกว่าไม่ได้ละเราจะต้องตามหาพื้นที่ที่จะทดสอบขีปนาวุธระยะไกลนี้ค่ะตอนนั้นเขาออกตามหานะเปิดแมปไปมากมายนะคะจนในที่สุดก็มาเจอพื้นที่ที่เป็นคาซัคสถานในปัจจุบันค่ะความเหมาะสมของพื้นที่นี้คือมันแทบจะไม่มีบ้านผู้คนเลยเป็นพื้นที่ราบมีทางรถไฟอยู่แล้วที่เชื่อมไปทางเมืองเก่าค่ะถึงแม้ว่าสภาพอากาศที่นี่จะเลวร้ายมากคือหน้าร้อนเนี่ยนะคะบวก45
ซึ่งก็คือตอนนี้ส่วนหน้าหนาวเนี่ย-40แต่มันก็ไม่เป็นปัญหาค่ะโซเวียตจัดการส่งคนงานกว่า 3,000 คนเข้าไปแล้วก็วิศวกรอีกเกือบ300 ชีวิตนะคะและในวันที่2 มิถุนายน 1955 ไบคอนอร์คอสโมโดมหรือประตูสู่ดวงดาวของโซเวียตก็เริ่มต้นสร้างขึ้นค่ะและแค่เพียง2 ปีหลังจากนั้นค่ะสหภาพโซเวียตก็เปิดตัวไบคอนอร์คอสโมโดมอย่างยิ่งใหญ่ด้วยการยิงขีปนาวุธระยะไกล R7 หรือ ICBM นะคะยิงได้ไกลถึง 6,700 กิโลเมตรจากคาซัคสถานไปจนถึงกัมชัตกานึกภาพนะคะอีกนิดเดียวก็อเมริกาแล้วความสำเร็จครั้งนั้นนะคะทำเอาสหรัฐอเมริกาตกตะลึงแล้วก็เร่งสร้าง ICBM ของตัวเองแต่กว่าจะสำเร็จก็ใช้เวลาถึง15 เดือนค่ะในระหว่างที่สหรัฐอเมริกากำลังหมกมุ่นกับการสร้าง ICBM คุณเซอร์เกย์ โคโรลอฟนักวิทยาศาสตร์จรวดที่ยิ่งใหญ่ของสหภาพโซเวียตเขามีไอเดียที่ใหญ่กว่านั้นค่ะเขาไม่ต้องการจะหยุดเพียงแค่การสร้างขีปนาวุธแต่เขาต้องการพามนุษยชาติไปสู่ดวงดาวค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงขอมินไปฉี่แป๊บนึงแล้วจะกลับมาเล่าต่อให้ฟัง พักเข้าห้องน้ำก่อนทุกคนบนรถไฟเหมือนไม่มีอาหารขายนะเห็นเขาแบบเตรียมอาหารเซตใหญ่มาเองพร้อมกับแก้วแบบจริงจังอะเวลาตอนนี้จะบ่ายโมงนะคะทุกคนในขบวนส่วนใหญ่หลับค่ะมีแต่เด็กๆที่ตื่นร้อนมากเลยเรามองวิวไปข้างนอกนะคะเป็นทุ่งหญ้าโล่งๆว่างแบบสุดลูกหูลูกตาไม่เห็นเนินไม่เห็นภูเขาไม่มีอะไรเลยค่ะคือถ้าใครหายไปนะแค่ลุกขึ้นยืนปุ๊บเจอจริงเตอร์กิสถานแล้วค่ะตอนนี้เวลาบ่าย2 กว่าแล้วเพียงแค่2 เดือนหลังจากที่ R7 ถูกส่งไปที่อวกาศสำเร็จนะคะคุณเซอร์เก้ก็ได้ส่งเจ้าลูกบอลกลมๆมีขา4 ขายื่นออกมาชื่อว่าสปุตนิก 1เป็นจานดาวเทียมดวงแรกที่ได้ขึ้นไปโคจรรอบโลกแต่ความฝันและจินตนาการของคุณเซอร์เก้ไม่หยุดเท่านั้นนะคะเขายังสร้างกระสวยอวกาศแล้วก็ส่งสุนัขตัวแรกที่ชื่อว่าไลกาไปโคจรรอบโลกแล้วก็ส่งยานสำรวจลูน่า 2ไปที่ดวงจันทร์ค่ะแต่ความฝันและความหวังของมนุษยชาติก็เป็นจริงขึ้นมาในวันที่12 เมษายน ปี 1961 เมื่อยูริ กาการินนักบินอวกาศจากครอบครัวชาวนาได้มานั่งคาดเข็มขัดนิรภัยอยู่ในกระสวยอวกาศโซยูสค่ะในเวลา 9:03 น.เครื่องยนต์ถูกติดกระหึ่มดังขึ้นและท่ามกลางความกระหึ่มนั้นยูริ กาการินก็ตะโกนออกมาว่าไพกาเล่ซึ่งแปลว่า let's roll ลุยกันเลยแล้วภายใน11 นาทีหลังจากนั้นยูริ กาการินก็ได้เป็นมนุษย์คนแรกที่ได้ไปสู่อวกาศค่ะและภายใน1 ชั่วโมงเขาก็ได้โคจรรอบโลกได้เห็นโลกจากมุมที่ไม่เคยมีมนุษย์คนไหนได้เห็นมาก่อนข่าวการเดินทางของยูริ กาการินแพร่กระจายไปทั่วโลกสร้างความแตกตื่นตกใจดีใจผสมปนเปกันไปหมดนะคะยูริ กาการินจากคนธรรมดาที่ไม่มีคนรู้จักก็ได้เป็นมนุษย์คนแรกที่ได้เดินทางไปสู่อวกาศแล้วมีชื่อเสียงไปทั่วโลกค่ะถึงเวลานี้นะคะสงครามอวกาศระหว่างสหรัฐอเมริกาและก็โซเวียตก็เป็นที่ชัดเจนว่าใครกำลังนำอยู่แต่นี่ยังไม่ใช่ตอนจบจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามกันต่อค่ะขอไปพักก่อนนะคะต
อนนี้เรามาจอดอยู่ที่คิซิลอร่านะคะแล้วก็เขาจะจอดประมาณ20 นาทีนะมันก็จะมีขายแบบพวกขนมอยู่แถวนี้นะคะส่วนใหญ่ก็เป็นแบบขนมปังสลัดมีเกี๊ยวข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยก็จะเห็นที่เขาขายตรงเนี้ยคือมันก็จะมีบางสถานีที่เรามีเวลาลงมาซื้อของได้แต่ว่ามันก็จะมีหลายสถานีที่เราไม่สามารถแบบจะลงมาซื้อของทันนะคะเราต้องคอยดูด้วยนะเลขรถไฟอะไรก็ไม่ตรงนะเราลองดูว่าเราจะมีอะไรกินนะคะนี่คือสภาพมินหลังจากผ่านมาแล้ว24 ชั่วโมงอันนี้นะคะคือชัชลิกเป็นเนื้อปลานี่อันนี้แล้วก็ชิชลิก Can I have this? A little bit petit like small чуть-чуть yeah enough чуть-чутьได้เนี่ยมาฝรั่งมาแล้วก็น้ำเดี๋ยวไปขึ้นมันโฟกัสไหมอะเดี๋ยวไปขึ้นรถไฟก่อนนะคะทุกคนไปค่ะบ๊ายบาย What's your name? What? Gulsum. You're going to Aral? Family there? Работа семья. Да, в Аральске. โอเคคนนี้คือเพื่อนร่วมห้องของมินเองนะคะทุกคนก็อยู่ตู้เดียวกันอยู่ข้างล่างนี้ ทุกคนที่นี่คือน่ารักหมดเลยนะก็จะแบบช่วยกันแบ่งกันนั่งแบ่งกันกินแบ่งกันช่วยกันถือของแบ่งกันหมดอ่ะจริงๆก็เป็นคอมมูนิตี้ที่เขาบอกเลยว่าน่ารักจริงๆก็บอกว่ารถไฟชั้น 3มันมีความโรแมนติกอยู่มันก็โรแมนติกอะอยากรู้ว่าโรแมนติกเปล่าก็ลองดิ Вот это мой сын. Okay your son in the Aral Арал да so nice so good 8-й. Вот это. Okay 98-й. yeah boy Aral Это 98-й. Okay มินบอกมินไปอาราเหมือนกันเผื่อได้ไปเจอค่ะเดี๋ยวหาช่องทางก่อนนะไปกันต่อเลยช้าแต่ชัวร์แต่ช้าชัวร์มากช้ามากลืมบอกเลยนะคะว่าการเดินทางครั้งนี้มินทำประกันการเดินทางกับ Shop Travel Buddy ค่ะซื้อแบบรายปีมาแล้วเรียบร้อยแล้วตอนนี้เขามีแคมเปญว้าวชับด้วยนะต่อที่1รับไปเลย 18% เมื่อซื้อแผนการเดินทางต่างประเทศนะคะต่อที่2ถ้าเราซื้อประกันการเดินทางหรือแผนการเดินทางเกิน500 บาทก็รับไปเลย e-voucher จาก Starbucks ค่ะมูลค่าก็ขึ้นอยู่กับแผนการเดินทางแล้วก็เบี้ยประกันที่เราจ่ายนะบอกเลยว่าใช้ประกันการเดินทางนอกจากคุ้มครองมิ้นมาตลอดแล้วเนี่ยก็ยังมอบรางวัลและของดีๆอีกมากมายค่ะโดยแคมเปญนี้นะคะสามารถซื้อได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่15 มกราคมปีหน้าค่ะบอกเลยว่าเดินทางเมื่อไหร่ก็อย่าลืมทำประกันการเดินทางกับ Shop Travel Buddy นะคะส่วนมิ้นตอนนี้อยากให้ชับมาช่วยพาบินจังเลยชับบอกจะช่วยทำไมคุณมินตัดสินใจจะไม่บินเองค่ะก็ถูกค่ะถูกแล้วค่ะชับถูกแล้วค่ะมาฟังกันต่อค่ะความสำเร็จของสหภาพโซเวียตอยู่ได้ไม่นานนะคะพอ5 ปีต่อมาคุณเซอร์เกย์ โคเลฟเนี่ยก็เสียชีวิตลงค่ะแล้วก็จากไปพร้อมเขาก็คือความยิ่งใหญ่ของไบโคนอร์และอีก2 ปีถัดมาคุณยูริ กาการินก็เสียชีวิตลงจากอุบัติเหตุเครื่องบินชนกันค่ะหลังจากนั้นมานะคะไบโคนอร์ก็ไม่ได้โดดเด่นอีกต่อไปนะและสหภาพโซเวียตก็ค่อยๆตามหลังสหรัฐอเมริกาในแง่ของสงครามทางอวกาศค่ะจนกระทั่งในปี 1991 เมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายลงก็เกิดเป็นประเทศเล็กๆน้อยกว่า15 ประเทศนะคะโดยคาซัคสถานก็เป็นหนึ่งในประเทศนั้นค่ะโดยหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตค่ะผู้คนเนี่ยก็อดอยากกันทุกหย่อมย่าขาดทั้งอาหารเชื้อเพลิงเพื่อความอบอุ่นผู้คนโกรธแค้นมากๆในไบโคนอร์เองนะคะก็เกิดการประท้วงอยู่หลายครั้งจนทำให้หลายคนนึกว่าไบโคนอร์จะล่มสลายไปพร้อมๆกับสหภาพโซเวียตละค่ะแต่เดชะบุญในปี 1994
นาซาจากสหรัฐอเมริกาก็ยื่นเงินเข้ามาช่วยเหลือไบโคนอร์เพื่อให้ดำเนินการต่อไปได้และในปีนั้นเองนะคะรัสเซียก็สามารถจะเซ็นสัญญากับคาซัคสถานเพื่อทำการเช่าไบโคนอร์ต่อไปจนถึงปี 2050 ค่ะและหลังจากนั้นเองนะคะไบโคนอร์คอสโมโดมก็เปิดประตูต้อนรับนักบินอวกาศจากทั่วทุกมุมโลกแม้กระทั่งจากสหรัฐอเมริกาเองก็ตามค่ะและยิ่งต่อมาเนี่ยนะคะมีการก่อตั้งสถานีอวกาศแล้วก็ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยยกเลิกการส่งคนขึ้นกระสวยอวกาศไปบนสถานีอวกาศไบโคนอร์คอสโมโดมก็เลยกลายเป็นประตูสู่ดวงดาวแห่งเดียวสำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะขึ้นไปแตะดวงดาวค่ะวาร์ปมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะตอนนี้เองก็มีผู้เล่นหลายคนนะที่เข้ามาอยู่ในวงการอวกาศค่ะไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาอย่าง SpaceX นะคะฝรั่งเศสนิวซีแลนด์แล้วก็อีกมากมายค่ะก็ทำให้อวกาศของเราตอนนี้ก็ค่อนข้างจะคลึกคลื้นเลยนะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าไบโคอนอร์คอสโมโดมที่เป็นสัญลักษณ์อันยิ่งใหญ่ของสหภาพโซเวียตในอดีตจะกลายเป็นประตูนำมนุษย์สู่โลกอนาคตแล้วก็ไม่น่าเชื่อที่สถานที่ที่ใช้ในการทดลองขีปนาวุธเพื่อทำลายมนุษย์กลับกลายเป็นสถานที่แห่งความฝันความหวังแรงบันดาลใจและเป็นจุดเริ่มต้นของก้าวเล็กๆให้มนุษยชาติได้ไปแตะอวกาศค่ะฟังอย่างนี้แล้วตื่นเต้นไหมคะ อีกประมาณ 7-8 ชั่วโมงก็จะเดินทางไปถึงไบโคอนอร์คอสโมโดมกันแล้วนะมินว่าจริงๆแล้วรถไฟคันนี้นะคะในสมัยโซเวียตเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เร็วสุดๆไปเลยในการขนส่งคนจำนวนมากแล้วก็สินค้าจำนวนมากแล้วก็นำพาความเจริญจากเมืองหลวงนะคะกระจายไปสู่ทั่วทุกภูมิภาคของคาซัคสถานเลยค่ะเพียงแต่วันนี้ก็อย่างที่เห็นว่ามันอาจจะช้าไปหน่อยเขาก็มีรถไฟเร็วๆให้เลือกอยู่แต่มันก็เลือกแบบช้าเพราะว่าเราอยากย้อนเวลากลับไปสู่อดีตก่อนที่เราจะเดินทางไปสู่โลกอนาคตกันค่ะมันคงจะดีที่เราได้รู้จักอดีตเพื่อได้รู้จักอนาคตได้อย่างดีขึ้นเนาะไปเดี๋ยวอีก10 ชั่วโมงไปกันค่ะเรากินข้าวกันแล้วนะคะ เขาเป็นหมอนะคะดูด็อกเตอร์เขาเป็นหมอคุณทุกคนคุณหมอลูก3หลาน6แล้วก็มาหาลูกสะใภ้เนี่ยเราก็มีปลานะคะก็มีเนี่ยของต่างๆนะคะเต็มเลยมันฝรั่งค่ะทุกคนเฮ้ยก่อนเนาะคนชอบสั่งกุดเมื่อกี้บอกเขาว่าเที่ยวรอบโลกอยู่เขาถามว่าเราเมื่อไหร่แต่งงานมีลูกอะก็คิดว่าจะแต่งแล้วก็มีลูกอยู่อะค่ะแต่แค่ยังไม่มีสามีเห็นไหมเขาที่ป้อนนี่ไม่หยุดเลยกินมา20 นาทีเต็มเท่าเดิมบอกว่าแม่คาซักนี่ก็คือกลัวเราผอมมีคนรัสเซียคนคาซัคคนไทยแบ่งกันกินมอรุสกี้ซึ่งก็คือไอติมก็หน่อยๆนะคะมอรุสกี้ไปเรื่อยนะคะอีกครึ่งชั่วโมงก็จะถึงไบโคอนอร์คอสโมโดมนะคะเลยเราจะลงที่สถานีชื่อว่าโทรทัมนะก็ถึงเวลาประมาณเกือบ5 ทุ่มค่ะหลังจากนั้นก็จะมีคนรับเข้าที่พักที่โทรทัมก่อนนะแต่เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ไม่รู้เหมือนกันรอติดตามบอกตัวเองที่เห็นหน้านะคะมีจรวดโซยูสพร้อมกับยานอวกาศโปรเกรสที่จะถูกปล่อยไปที่สถานีอวกาศนานาชาติในอีก2 วันข้างหน้าค่ะบ๊ายบาย
Angel, elçilik sınıfını verirsen. มาถึงประตูสู่ดวงดาวของสหภาพโซเวียตที่ไบโคโนคอสโมโดแล้วค่ะทุกคน มาถึงก็เห็นแบบจะสวยอวกาศจรวดตั้งแล้วว่ะตื่นเต้นจังเลยบายบาย30 ชั่วโมงกับรถไฟชั้น 3 บอกลาโซเวียตชั้น 3